100เคล็ดลับต่อไปนี้ครับจะทำให้ทุกท่านมีความสุขนี่คือสิ่งที่ถูกเขียนไว้ในหนังสือเล่มนี้ครับหากพูดถึงเรื่องความสุขครับเราทุกคนต้องการสิ่งนี้แต่ก็ไม่ใช่ทุกครั้งที่เราจะสมหวังในสิ่งนั้นแล้วคำถามก็คือจะต้องรู้อะไรบ้างเพื่อเข้าถึงความสุขหนังสือเล่มนี้ครับจะมีการแนบอิงงานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์และทำให้ทุกท่านเข้าถึงความสุขที่แท้จริงในชีวิตได้ในเอพิโซดนี้เราจะมาเรียนรู้กับหนังสือเล่มนี้กันครับ100เคล็ดลับสู่ความสุขหากท่านฝึกทักษะนี้ความสำเร็จและความก้าวหน้าในชีวิตจะเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดครับนั่นคือทักษะการเล่าเรื่องครับ The Storytelling ทุกอย่างในชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำงานคือเรื่องของการขายและการขายที่จะส่งพลังได้จะต้องเกิดขึ้นผ่าน Storytelling คำถามที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือแล้วถ้าเราต้องการฝึกทักษะการเล่าเรื่องให้ทรงพลังเราจะฝึกได้อย่างไรนี่เป็นที่มาของคอร์สออนไลน์ของ The Library ครับ The Master of Empowerment Storytelling คู่มือจิตวิทยาการสื่อสารให้เข้าถึงใจคนหากคุณผู้ฟังท่านไหนต้องการเรียนรู้เรื่องของ Storytelling กับทาง The Library เลยและตัวผมเองนะครับเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่คอร์สออนไลน์ The Master of Empowerment Storytelling ครับเรียนเชิญทุกท่านและไว้เราเจอกันนะครับ100เคล็ดลับยกระดับความสุขในเอพิโซดนี้ผมมีโอกาสได้มาเจอหนังสือเล่มนี้ครับ100 Simple Secrets ความลับในโลกมีอยู่มากมายที่เราไม่รู้ครับแต่ถ้าคุณผู้ฟังรู้100เคล็ดลับในหนังสือเล่มนี้ชีวิตคุณจะดีขึ้นได้อีก100เท่าครับนี่คือสิ่งที่ถูกเขียนไว้ในหนังสือเล่มนี้ผมว่าหนังสือเล่มนี้อาจจะเป็นอีกเล่มหนึ่งที่ทำให้ทุกท่านรู้สึกดีใจในการมีชีวิตรู้สึกมีความสุขมากขึ้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเรามาเรียนรู้ผ่านหนังสือเล่มนี้กันผมจะเริ่มที่ตรงนี้ก่อนนะครับเคล็ดลับทั้ง100ข้อที่เราจะมาเรียนรู้กันคือสิ่งที่มาจากงานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ที่ศึกษาเกี่ยวกับความสำเร็จครับใช่ครับความสำเร็จซึ่งในแต่ละหัวข้อนั้นจะประกอบไปด้วยเนื้อหาสำคัญเกี่ยวกับวิถีการใช้ชีวิตการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนหรือแม้แต่การตั้งเป้าหมายสำหรับคุณผู้ฟังที่มีนิยามความสำเร็จครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามผมเชื่อว่าหนังสือเล่มนี้จะตอบโจทย์นิยามความสำเร็จของท่านเรามาเริ่มที่ข้อที่1นะครับผมจะค่อยๆสรุปให้คุณผู้ฟังเห็นภาพไปเรื่อยๆถึงแม้หนังสือเล่มนี้จะมี100ข้อนะครับแต่ผมจะขอนำส่วนที่สำคัญมาให้ทุกท่านแล้วกันไม่เช่นนั้นผมเกรงว่าเราจะได้ฟังหนังสือเล่มนี้กันครึ่งวันครับเรามาเริ่มที่ข้อที่1ครับคุณผู้ฟังลองทายดูว่าสมมุติถ้าพูดถึงตำราความสำเร็จจะมีอยู่หัวข้อหนึ่งครับที่หนังสือทุกเล่มจะพูดเหมือนกันหมดลองทายดูครับผมเชื่อว่าบางท่านอาจจะเริ่มทายถูกแล้วข้อที่1ชีวิตของคุณต้องมีทั้งจุดมุ่งหมายและความหมายครับผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ครับคุณดรเดวิดเขาบอกว่าคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเติมเต็มช่องว่างบนโลกให้เต็มเท่านั้นคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นตัวประกอบในภาพยนตร์ของผู้อื่นเพียงอย่างเดียวคุณเกิดมาเพื่อที่จะเติมเต็มเรื่องราวในชีวิตของตัวเองครับเราทั้งหลายคนมีปฏิสัมพันธ์กับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ตลอดเวลาและเราก็จะต้องได้รับผลกระทบจากการตัดสินใจนั้นทางใดทางหนึ่งเสมอดังนั้นคุณสามารถเลือกได้ว่าชีวิตนี้จะเจอผลลัพธ์อย่างไรในชีวิตสิ่งที่คุณเลือกจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่รู้ครับแต่ถ้าคุณไม่เลือกมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนั่นเองและถ้าเทียบอิงกับงานวิจัยนะครับจากการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับผู้ใหญ่ชาวอเมริกันเขาพบว่าหนึ่งในตัวพยากรณ์ความสุขที่ดีที่สุดขึ้นอยู่กับบุคคลนั้นจะคิดว่าชีวิตของตัวเองมีเป้าหมายหรือไม่ครับทำไมไอ้เป้าหมายที่มันจับต้องไม่ได้มันถึงสำคัญมากเลยเพราะบทสรุปของงานวิจัยก็คือหากปราศจากเป้าหมายที่ชัดเจนสำหรับมนุษย์จำนวน7คนจาก10คนจะรู้สึกว่าชีวิตของตนเองไร้ซึ่งความมั่นคงครับพูดได้อีกอย่างนะครับสมมุติถ้าคุณผู้ฟังไม่มีเป้าหมายในชีวิตความสุขของคุณจะหายไปง่ายมาก 70% ครับมันเยอะมากมันเกินครึ่งด้วยซ้ำหากเป้าหมายในชีวิตถูกกำหนดไว้อย่างชัดเจนคนจำนวน7ใน10ก็จะรู้สึกพึงพอใจในชีวิตของตัวเองมากขึ้นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมช่วงปีใหม่การที่เราได้ลิสต์เป้าหมายมันรู้สึกดีมากเลยถึงแม้ว่าเราจะทำสำเร็จหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่การมีเป้าหมายเนี่ยแหละครับมันทำให้เรารู้ว่าทุกๆวันที่จะตื่นขึ้นมาเราจะมีการตัดสินใจอย่างไรเราจะรู้สึกอย่างไรนั่นเองดังนั้นข้อแรกครับเราจะมาอยู่ตรงข้อนี้กันก่อนในสมุดบันทึกในโทรศัพท์ของทุกท่านมีเป้าหมายอะไรถูกเขียนไว้บ้างครับถ้ายังไม่มีเลย
เป็นโอกาสที่ดีที่หนังสือเล่มนี้จะให้ทำให้ทุกท่านได้เริ่มมาเขียนเป้าหมายของตัวเองลองลิสต์ออกมาอย่างน้อยนะครับ3ข้อครับและอย่างมากก็3ข้อครับอย่าให้มันเกินมากกว่านั้นเพียงแค่3ข้อก็เพียงพอแล้วครับส่วนสิ่งอื่นๆที่มันเกิน3ข้ออันนั้นอาจจะไม่เรียกว่าเป้าหมายเรียกว่า to do list มากกว่าเพราะสุดท้ายแล้วหากเป้าหมายคุณเยอะเกินก็ไม่มีเป้าหมายไหนสำคัญเลยนั่นเองเพราะสำหรับมนุษย์เราจดจ่อได้ไม่กี่เรื่องครับเลือกเป้าหมายของตัวเองมาแค่3ข้อสำหรับในพอดแคสต์เอพิโซดนี้คุณจะตั้งเป้าหมายเป็นเงินก็ได้ครับจะเป็นตำแหน่งเป็นชื่อเสียงเป็นฐานะหรือเป็นสิ่งที่มันยิ่งใหญ่กว่านั้นก็ได้อะไรก็ได้ครับลองเขียนขึ้นมามันย่อมดีกว่าการไม่เขียนเลยนั่นเองทีนี้ส่วนที่2ในส่วนแรกเราพูดถึงเป้าหมายมันก็จะเกี่ยวโยงกับความสำเร็จแต่ถ้าพูดถึงความสำเร็จกับความสุข2อย่างนี้บางทีมันก็อาจจะไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมครับข้อที่2จงใช้ยุทธวิธีหรือแผนการที่จะนำไปสู่ความสุขครับเรามักจะคิดกันไปเองว่าคนที่มีความสุขและคนที่ปราศจากความสุขมันเป็นเรื่องของโชคแต่ความเป็นจริงนะครับหนังสือเล่มนี้บอกเลยว่าบุคคลที่มีความสุขก็เป็นเพราะเขาทำในสิ่งที่ทำให้พวกเขามีความสุขส่วนคนที่มีความทุกข์ก็เป็นเพราะพวกเขาทำในสิ่งที่พวกเขามีความทุกข์มันง่ายครับผมเชื่อว่าคำตอบมันกำปั้นทุบดินมากแต่บางทีมันอาจจะเรียบง่ายแบบนั้นเลยก็ได้ หากลองย้อนกลับไปที่ประโยคเมื่อกี้ครับคนที่เขามีความสุขเพราะเขาทำในสิ่งที่ทำให้พวกเขามีความสุขหรืออาจจะเป็นเพราะเขารู้ว่าเขาควรจะทำอะไรบ้างแล้วเขาจะได้รับความสุขจากสิ่งนั้นครับมันจึงเป็นเหตุผลของหัวข้อนี้ครับการมีแผนการไปสู่ความสุขคุณผู้ฟังลองนึกภาพดูว่าใน1 วันมีอะไรบ้างที่คุณทำแล้วรู้สึกว่าคุณมีความสุขและมีอะไรบ้างที่คุณทำแล้วรู้สึกเสียเวลา ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่านที่เล่นโซเชียลมีเดียไถไปเรื่อยๆคุณจะรู้สึกอยู่ดีๆก็ไม่มีความสุขขึ้นมาทั้งที่ตอนเล่นอาจจะรู้สึกดีหรือบางครั้งการกินอาหารที่มันไม่ดีต่อสุขภาพในระหว่างที่คุณกินอยู่คุณอาจจะมีความสุขแต่หลังจากนั้นคุณจะรู้สึกผิดแล้วคุณก็ไม่มีความสุขจริงๆคุณรู้ครับว่าอะไรที่คุณทำแล้วคุณจะมีความสุขบ้างอยู่ที่ว่าคุณวางแผนที่จะทำใน1 วันอย่างไรนั่นเองวางแผนครับ มี to do list นั่นเอง ผมเคยทำไว้ในคลิปสั้นคลิปหนึ่งที่ว่าหากคุณอยากเริ่มต้นประสบความสำเร็จมันอาจจะเป็นภาพใหญ่มากคุณอาจจะต้องทำสิ่งที่มันฮาร์ดเวิร์กต้องฝึกฝนตัวเองอย่างหนักแต่สิ่งหนึ่งที่คุณเริ่มทำได้ง่ายๆเลยคือมี to do list ครับเริ่มสร้าง to do list ขึ้นมามันอาจจะเป็น1 กระดาษ A6 หน้าบางๆไม่มีอะไรเลยก็ได้และคุณก็เขียนว่าใน1 วันคุณจะเริ่มต้นใช้เวลาที่มันหาเพิ่มไม่ได้อย่างไรได้บ้างสำหรับงานวิจัยครับ บุคคลที่มีความสุขไม่ได้ประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องเขาเจอปัญหาบ่อยด้วยครับแต่ในทางกลับกันจากการสำรวจแสดงให้เห็นว่าคนที่มีความสุขกับคนที่มีความทุกข์มีประสบการณ์ชีวิตที่คล้ายคลึงกันมากถึงแม้เขาจะเจอเหตุการณ์เดียวกันก็ตามความแตกต่างนั้นคือบุคคลที่มีความทุกข์มักจะใช้เวลาใคร่ครวญถึงเหตุการณ์ที่ไม่เป็นที่พึงพอใจถึง2 เท่าในขณะบุคคลที่มีความสุขมักจะแสวงหาหรือใช้ชีวิตอยู่กับเรื่องที่ดีโฟกัสเรื่องที่ดีจนทำให้ทัศนคติส่วนบุคคลของเขาเป็นไปในทางบวกนั่นเองเพราะสุดท้ายแล้วชีวิตของเรามันจะมีทั้งโชคดีและโชคร้ายครับอยู่ที่ว่าคุณจะมองอันไหนมากกว่ากันเท่านั้นเลยครับถ้าคุณมองโชคร้ายคุณก็อาจจะรู้สึกแย่หน่อยแต่ถ้าคุณมองโชคดีบ้างคุณก็อาจจะมีความสุขมากขึ้นก็ได้ครับอันนี้อยู่ที่การตัดสินใจของแต่ละบุคคลผมจะจบข้อที่2ไว้เท่านี้เรามาดูข้อที่3กันคุณไม่จำเป็นที่จะต้องกำชัยชนะเสมอไปครับผมว่าข้อนี้เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งมากเลยคุณไม่จำเป็นที่จะต้องประสบความสำเร็จทุกเรื่องถึงแม้คุณจะลงมือทำสิ่งนั้นอย่างมุมานะอุตสาหะก็ตามแต่บางทีมันก็เป็นไปไม่ได้ครับที่คุณจะไม่แพ้เลยสำหรับหนังสือเล่มนี้ครับได้กล่าวเอาไว้ว่าผู้ที่รักการแข่งขันเป็นชีวิตจิตใจจะรู้สึกแย่มากๆหากจะต้องแพ้เขาจะต้องรู้สึกได้รับชัยชนะเหนือคนอื่นอยู่เสมอการได้รับชัยชนะมามันรู้สึกดีใช่ไหมครับเวลาเราแข่งขันอะไรกับใครแล้วชนะแต่พอเราแพ้เราก็รู้สึกแย่หรือบางทีเรารู้สึกล้มเหลวไปเลยถ้าอย่างนั้นแล้วการที่ชื่นชอบในการแข่งขันอยู่ตลอดเวลามันจะยังเป็นสิ่งที่ดีอยู่หรือไม่สมมุติคุณผู้ฟังแข่งขันบางอย่างชนะคุณแน่ใจหรือเปล่าว่าคุณจะรู้จักพอหรือคุณจะต้องการชัยชนะมากขึ้นไปอีกแล้วมันก็กลายเป็นว่าชัยชนะเดิมๆมันทำให้คุณไม่มีความสุขอีกต่อไปแล้วตรงนี้แหละครับเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราควรจะมาทบทวนในชีวิตของตัวเองกันพอถึงตรงนี้เรามาดูกันว่างานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ครับเขากล่าวไว้ว่าอย่างไรบ้างสำหรับมนุษย์
ความรักในการแข่งขันสามารถทำให้เขาพึงพอใจได้แต่มันอยู่ไม่นานมันจะหมดสิ้นไปเนื่องจากเมื่อคุณได้ความสุขมาจากการแข่งขันเชื่อเลยครับมันจะไม่มีความสำเร็จใดที่เพียงพอต่อความต้องการของคุณเลยสำหรับคนที่ชอบการแข่งขันความล้มเหลวนับว่ามีอานุภาพทำลายล้างอย่างรุนแรงอีกด้วยในขณะที่คนที่ไม่ได้รู้สึกอยากแข่งขันกับใครเพียงแค่ต้องการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาเขาจะรู้สึกดีระหว่างกระบวนการครับแต่คนที่ชอบการแข่งขันเขาจะไม่สนใจกระบวนการเขาจะสนใจผลลัพธ์เพียงอย่างเดียวทีนี้แหละครับมันก็เท่ากับว่าเอาความสุขไปติดอยู่กับผลลัพธ์แต่ปัจจุบันคือกระบวนการครับเพราะช่วงเวลาที่คุณกำลังทำอยู่คือสิ่งเดียวที่มันเป็นปัจจุบันนั่นเองผู้ที่รักการแข่งขันเป็นชีวิตจิตใจจึงมักจะประเมินความสำเร็จของตนเอาไว้ต่ำกว่าความล้มเหลวของคนบางคนนั่นเอง ทีนี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่านนะครับที่รู้สึกชอบการแข่งขันอาจจะเริ่มตั้งคำถามแล้วถ้าเราไม่แข่งขันกับคนอื่นเลยเราจะเติบโตหรือเปล่าผมว่าหนังสือเล่มนี้จะอธิบายได้ชัดเจนอย่างหนึ่งก็คืออย่าได้เอาความสุขไปผูกกับผลลัพธ์ของการแข่งขันแต่ขอให้เอาความสุขไปผูกกับกระบวนการระหว่างการเติบโตครับผมว่าตรงนี้แหละครับเป็นคีย์ที่สำคัญมากผมมีโอกาสได้อ่านเจอในหนังสือเล่มหนึ่งของคุณแคโรลซูซาน เดเวกครับหนังสือ Mindset Fix Mindset กับ Growth Mindset พูดเร็วๆเลยนะครับ Fix Mindset คือกรอบความคิดที่ตายตัวหากคนอยู่กับกรอบความคิดนี้นานๆไม่ว่าเขาจะเก่งหรือไม่เก่งอีกหน่อยเขาจะล้มเหลวเพราะเขายึดติดอยู่กับผลลัพธ์เพียงอย่างเดียวในขณะที่คนมี Growth Mindset ครับเขาจะมุ่งมั่นในการพัฒนาเขาจะชอบความท้าทายถึงแม้เขาจะล้มเหลวบ่อยเผื่อๆอาจจะบ่อยกว่าคนมี Fix Mindset ด้วยเพราะคนมี Growth Mindset จะชอบทำอะไรใหม่ๆมากกว่าแต่เขาจะโอบรับระหว่างการเติบโตเขาจะรู้สึกดีมากค่ะเขาทำอะไรแล้วเขาได้เติบโตเขาไม่สนด้วยซ้ำว่าเขาจะชนะหรือแพ้แต่เขาได้เติบโตแล้วพอ growth mindset มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับคุณจะรู้สึกรับมือกับความท้าทายในชีวิตได้ง่ายมากขึ้นในขณะที่คนมี fix mindset หากเขาสำเร็จเขาจะรู้สึกดีแต่ถ้าเขาล้มเหลวเขาจะไม่ทำอะไรต่อเขาจะรู้สึกว่าเขาทำไม่ได้เขาจะเอาความทำไม่เป็นของเขามาเป็นจุดที่ทำให้เขาไม่เติบโตนั่นเองและทีนี้คุณผู้ฟังก็น่าจะพอคาดเดาได้ว่าในระยะยาวใครจะประสบความสำเร็จมากกว่ากันแน่นอนครับจะต้องเป็น growth mindset อย่างแน่นอนทีนี้เรายังอยู่ในเรื่องของความสุขครับแต่เป็นความสุขที่ไม่ได้อยู่กับตัวคุณผู้ฟังคนเดียวแต่อยู่กับตัวคนอื่นด้วยมิตรภาพครับสำหรับหัวข้อนี้มิตรภาพล้ำค่ากว่าเงินตราคุณผู้ฟังเห็นด้วยกับประโยคนี้ไหมครับมิตรภาพสำคัญกว่าทรัพย์สินสำคัญกว่าเงินตราอันนี้ผมอยากรู้มากเลยสำหรับหนังสือเล่มนี้ครับคุณดรเดวิดเขาบอกว่าหากคุณต้องการที่จะทราบว่าคนคนนั้นมีความสุขหรือไม่อย่าไปถามว่าเขามีเงินฝากในธนาคารเยอะหรือเปล่าคุณไม่ต้องไปถามว่าพวกเขามีเงินเดือนเท่าไหร่แต่ลองถามว่ามิตรภาพที่พวกเขามีเป็นอย่างไรเพื่อนร่วมงานของเขาเป็นอย่างไรครอบครัวของเขาเป็นอย่างไรและถ้าคำตอบที่เขาให้มาคุณจะพอคาดเดาได้เลยว่าเขามีความสุขในชีวิตหรือไม่เพราะอะไรความสัมพันธ์มันถึงมีอิทธิพลกับความสุขของมนุษย์ขนาดนี้เพราะเราเป็นสัตว์สังคมครับเราวิวัฒนาการมาจากการร่วมมือมาจากการสื่อสารซึ่งกันและกันการที่เรามีความสามารถในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นมันเป็นสิ่งที่กำหนดความเป็นความตายของมนุษย์ในยุคดึกดำบรรพ์เลยครับและทุกวันนี้สิ่งนั้นสัญชาตญาณนั้นก็ยังอยู่ในตัวเราหากเรารู้สึกถูกกีดกันแปลกแยกออกจากกลุ่มหรือเข้ากับคนรอบข้างไม่ได้คุณจะมีความทุกข์ยิ่งกว่าลงทุนแล้วขาดทุนนี่ครับมันเป็นแบบนั้นจริงๆและหากพูดถึงงานวิจัยครับมีหลากหลายงานวิจัยมากที่เชื่อมโยงกับความสุขโดยเฉพาะอย่างยิ่งงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดครับที่เป็นงานวิจัยที่ยาวนานที่สุดในโลกสุดท้ายแล้วหากพูดถึงผลสรุปทั้งหมดนักวิจัยได้ระบุปัจจัยสำคัญในการมีชีวิตที่เปี่ยมสุขซึ่งตรงกันข้ามกับความเชื่อที่ว่าอยากมีความสุขต้องสำเร็จต้องมีเงินเยอะๆจะต้องมีฐานะต้องมีสถานะที่สูงส่งทางสังคมมันอาจจะจริงแค่ส่วนหนึ่งครับแต่ถ้าพูดถึงความสุขแบบยั่งยืนสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้อาจจะไม่ได้มีผลขนาดนั้นเพราะสุดท้ายแล้วความสุขขึ้นอยู่กับจำนวนของมิตรสหายที่คุณมีขึ้นอยู่กับความสบายใจความสัมพันธ์รอบตัวของคุณหากความสัมพันธ์รอบตัวของคุณนะครับไม่ดีไม่เหมาะสมกับสิ่งที่คุณเป็นคุณจะมีความทุกข์มากครับมีแนวโน้มสูงมากที่จะทำให้คุณเป็นซึมเศร้ามากกว่าการผิดพลาดในการทำงานซะอีกดังนั้นจงรักษามิตรภาพที่ดีหากคุณมีมิตรภาพที่ดีขอให้มองไว้เลยว่ามันสำคัญยิ่งกว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่คุณจะหาได้ในชีวิตซะอีกมิตรภาพครับ
เรามากันที่หัวข้อต่อไปครับเปิดใจรับความคิดใหม่ๆผมเชื่อว่าเกือบ100%ที่ฟังคลิปนี้อยู่นะครับเป็นคนที่เปิดรับความคิดใหม่ๆและนี่ไม่ใช่ครั้งแรกแน่ๆที่ทุกท่านได้ยินประโยคนี้ทำไมการเปิดรับความคิดใหม่ๆถึงสำคัญเพราะโลกของเราเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาครับไม่ว่าเราจะมีความเก่งมีความรู้ในสาขาอาชีพมากขนาดไหนบางทีพรุ่งนี้คุณตื่นมามันอาจจะกลายเป็นสิ่งที่ล้าหลังไปแล้วก็ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับศตวรรษที่21ครับเรามีนวัตกรรมเรามีการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนผันทั้งเรื่องของคนเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของสภาพแวดล้อมที่อาจจะไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่มันเปลี่ยนแปลงไปขนาดนี้เลยครับแล้วในฐานะมนุษย์ที่เราเป็นสิ่งมีชีวิตตัวเล็กมากถ้าเทียบกับโลกถ้าเราไม่เปลี่ยนตามโลกเราจะโดนโลกทิ้งไว้ข้างหลังและเราก็จะไม่มีความสุขแต่สำหรับคุณผู้ฟังที่รู้สึกกลัวในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงผมว่าอย่างหนึ่งที่เราควรดีใจก็คือ ธรรมชาติของมนุษย์นะครับเกิดมาเพื่อที่จะวิวัฒนาการครับเกิดมาเพื่อที่จะเรียนรู้เกิดมาเพื่อที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆถ้าคุณยังสามารถเปิดรับสิ่งใหม่ๆก็เท่ากับว่าคุณวิวัฒนาการและถ้าคุณวิวัฒนาการอยู่คุณก็จะมีความสุขนั่นเองตรงกันข้ามครับหากคุณปิดกั้นไม่เปิดรับสิ่งใหม่ๆไม่ปรับตัวคุณไม่วิวัฒนาการคุณจะไม่มีความสุขครับ ใช่ครับคุณจะไม่มีความสุขเลยดังนั้นไม่มีข้ออ้างใดๆครับอย่าหยุดเรียนรู้และปรับตัวโลกใบนี้มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาหากคุณล้อมกรอบตัวเองเอาไว้กับสิ่งที่คุณรู้เพียงอย่างเดียวคุณจะรู้สึกว่าทุกสรรพสิ่งรอบตัวคุณมันดูสิ้นหวังไปหมดและคุณก็จะไม่ได้เติบโตขึ้นนั่นเองและพอผมพูดถึงตรงนี้ผมก็จะเอางานวิจัยมาแนบอิงนะครับในการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับคนชราชาวอเมริกันพบว่า ปัจจัยที่มีผลต่อความสุขมากกว่าทรัพย์สมบัติเงินทองหรือความสัมพันธ์ณปัจจุบันนะครับก็คือความยินยอมพร้อมใจที่จะปรับตัวครับหากคนปรารถนาที่จะปรับเปลี่ยนตามธรรมเนียมปฏิบัติและความคาดหวังบางประการของพวกเขาความสุขจะเกิดขึ้นกับคนเหล่านั้นและจะยังคงอยู่ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรพูดได้ง่ายๆเลยนะครับถ้าคุณยังรักษานิสัยของการปรับตัวได้คุณจะเป็นคนที่มีความพึงพอใจในชีวิตสูงครับ สูงมากด้วย คุณจะเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์คุณจะแก่ช้าลง แก่ในที่นี้ก็คือทั้งภายนอกและภายในด้วยนะครับ ลองสังเกตดูครับ เมื่อมนุษย์ไม่ปรับตัว เขาจะดูล้าหลัง แล้วภายนอกของเขาก็จะดูแก่ไปเร็วมาก เห็นตัวอย่างได้จากคนที่เกษียณไปแล้วนะครับ แล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ปรับตัวอะไรเลยเอาละครับผมจะจบเรื่องของการเปลี่ยนแปลงไว้เท่านี้ เรามาที่บทต่อไป ความเชื่อมั่นครับ จงเชื่อมั่นศรัทธาในตนเองนี่คือหนึ่งใน100 กฎที่เราจะมาพูดถึงกันความเชื่อมั่นศรัทธาในตัวเองคืออะไรแล้วทำไมมันถึงสำคัญจงอย่าประเมินค่าตนเองต่ำจนเกินไปเพราะถ้าคุณไม่มีความเชื่อมั่นหรือความศรัทธาในตัวเองคุณจะไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มที่เลยเวลาคุณจะทำอะไรผลงานมันก็จะออกมาครึ่งๆกลางๆนั่นเองซึ่งผมเชื่อว่าเราไม่อยากให้สิ่งแบบนั้นมันเกิดขึ้นแน่ๆ เขาบอกว่าความสามารถในการทำสิ่งต่างๆจะไปได้ไม่ไกลเกินกว่าความเชื่อมั่นที่คุณทำหรือที่คุณมีครับทำไมความเชื่อมั่นถึงสำคัญมันเป็นภาพสะท้อนที่ว่าคุณมั่นใจหรือเปล่าว่าสิ่งที่คุณทำมันจะสำเร็จหากคุณไม่มั่นใจเลยว่าสิ่งที่คุณทำมันจะสำเร็จหรือเปล่าคุณอาจจะมองเห็นแต่อุปสรรคแล้วเวลาอุปสรรคมันเกิดขึ้นมันจะใหญ่จนกลบโอกาสที่คุณควรจะมองเห็น แต่ถ้าคุณเชื่อมั่นว่าคุณจะทำได้คุณอาจจะประสบความสำเร็จอาจจะไม่ใช่ตอนนี้แต่ในระยะยาวคุณจะพัฒนาตัวเองจนประสบความสำเร็จให้ได้คุณจะเริ่มมองเห็นโอกาสครับแล้วพอคุณเห็นโอกาสคุณจะกล้าคิดกล้าทำมากขึ้นยิ่งคุณมีความรู้จากการลงมือทำมากขึ้นไปอีกโอกาสที่คุณจะมองเห็นได้มันก็ยิ่งกว้างมากขึ้นไปอีกนั่นเองเห็นไหมครับเพียงแค่การเชื่อมั่นศรัทธาในตัวเองมันต่อยอดแผ่กิ่งก้านสาขาไปเป็นผลลัพธ์ได้ไม่รู้จบเลย ก็จึงไม่มีเหตุผลอะไรที่คุณจะไม่เชื่อมั่นในตัวเองครับหากพูดถึงความเชื่อมั่นครับผมจะขอพูดถึงเรื่องของ growth mindset ละกันความเชื่อมั่นในที่นี้ไม่ใช่ว่าคุณเกิดมาเก่งหรือคุณเกิดมาเพื่อสิ่งนี้อาจจะไม่ใช่ซะทีเดียวแต่มันคือการเชื่อมั่นที่ว่าหากคุณรู้ว่าคุณยังไม่เก่งในเรื่องใดแต่คุณเชื่อว่าคุณสามารถทำเรื่องนี้ให้มันดีขึ้นได้คุณจะวางแผนคุณจะฝึกฝนคุณจะพัฒนาขึ้นมันคือเรื่องของการมีความหวังครับ คุณหวังว่าตัวเองจะเก่งได้มากกว่านี้ คุณหวังว่าคุณจะสามารถพัฒนาต่อยอดให้ประสบความสำเร็จได้มากกว่านี้ มีความหวังนั่นเอง ทีนี้พอพูดถึงเรื่องของความเชื่อมั่นมาที่ข้อต่อไปคุณผู้ฟังจะงงเลย จงอย่าเชื่อมั่นในตัวเองมากจนเกินไปนะครับ ใช่ครับมันย้อนแย้งใช่ไหมครับ แต่เพราะอะไรทำไมกฎ2 กฎนี้ถึงมาอยู่ใกล้กัน
ความเชื่อมั่นที่มีสมดุลที่ดีเป็นเรื่องที่ดีแต่บางครั้งความเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไปจากความเชื่อมันจะกลายเป็นความหยิ่งทะนงเพราะโลกนี้มันไม่มีอะไรที่มันเป็นขาวกับดำครับอะไรที่มันมากเกินไปมันย่อมมีผลเสียนั่นเองต้องยอมรับว่าการเชื่อมั่นในตัวเองมันหมายถึงการตระหนักว่าเรามีความสามารถแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่มีโอกาสผิดพลาดเลยหนังสือเล่มนี้แนะนำว่าคุณไม่สามารถที่จะเรียนรู้จากผู้อื่นได้เลยหากคุณเชื่อว่าคุณจะประสบความสำเร็จไปเสียทุกเรื่องคุณจะกลายเป็นคนที่ไม่ฟังใครคุณแค่ต้องยอมรับว่าบางครั้งคุณก็ไม่สมบูรณ์แบบคุณก็ผิดพลาดเพียงเพราะคุณเป็นผู้ที่มีพรสวรรค์ก็อย่าเผลอคิดว่าผู้อื่นจะไม่มีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์คุณอย่าคิดว่าผู้อื่นประสงค์ที่จะรู้ว่าคุณประเมินตนเองสูงไว้เพียงใดเอาละครับเรามาดูที่บทต่อไปกันผมอยากให้คุณผู้ฟังลองสังเกตสิ่งรอบตัวของตัวเองหรือความสำเร็จอะไรก็ตามที่คุณมีอาจจะเป็นงานที่คุณกำลังทำอยู่เงินเดือนที่คุณได้รับสำหรับกฎข้อนี้ครับลองสังเกตดูคุณอาจกำลังมีสิ่งที่คุณต้องการอยู่แล้วก็ได้ผมว่าข้อนี้ลึกซึ้งครับเราทุกคนต่างต้องการบางสิ่งบางอย่างอยู่ตลอดเวลาตอนนี้คุณผู้ฟังหลายท่านก็อยากประสบความสำเร็จต้องการที่จะเก่งขึ้นเติบโตขึ้นพัฒนาขึ้นแต่บางทีเราอาจจะลืมไปว่าชีวิตที่เรามีอยู่ในวินาทีนี้นะครับก็เคยเป็นชีวิตที่ตัวตนในอดีตของเรากำลังปรารถนานั่นหมายความว่าบางทีตอนนี้คุณอาจกำลังอยู่ในความสำเร็จอยู่แล้วแต่คุณอาจจะไม่เคยได้กลับมาชื่นชมหรือดื่มด่ำเลยหากเป็นแบบนั้นแล้วเราจะมีความสุขกับสิ่งที่เรามีอยู่ได้อย่างไรจริงไหมครับผมว่าข้อนี้มันโดนผมเลยครับบางทีหนังสือเล่มนี้ครับบอกว่าเรามักจะลืมครุ่นคิดถึงจุดที่เราเริ่มต้นและจุดที่เรายืนอยู่ณปัจจุบันมนุษย์เรามีแนวโน้มที่จะมีความปรารถนาต่อสิ่งต่างๆเพิ่มขึ้นตลอดเวลาครับดังนั้นวิธีแก้ปัญหาที่ง่ายและทำได้เลยก็คือการระลึกว่าคุณเริ่มต้นจากจุดใดและตอนนี้คุณมาถึงจุดไหนแล้วคุณมีความสำเร็จที่คุณได้รับอะไรบ้างบางทีสิ่งของที่คุณมีในตอนนี้ก็เคยเป็นสิ่งที่ครั้งหนึ่งตัวคุณในอดีตต้องการและคุณได้มันมาแล้วและคุณได้ดื่มด่ำมันหรือยังครับบางทีเราอาจจะยังลืมมันอยู่เลยก็ได้ใช่ไหมครับคุณผู้ฟังลองคิดภาพเล่นๆนะครับสมมุติผมจะถือว่าคุณกำลังได้ยินเสียงอยู่คุณสามารถฟังเสียงผมได้ในตอนนี้บางทีความสามารถในการฟังเสียงของคุณในตอนนี้อนาคตอาจจะเป็นสิ่งที่ตัวคุณในวัยชราต้องการก็ได้นะครับเพราะเวลาเราแก่ขึ้นบางทีมันอาจจะมีหูอื้อหรืออาจจะไม่ได้ยินไปเลยก็ได้ใช่ไหมครับบางทีความสามารถบางอย่างที่คุณมีในตอนนี้มันอาจจะทำไม่ได้แล้วอีก50 ปีต่อจากนี้เห็นไหมครับเราเปลี่ยนไปตลอดเวลาครับบางทีสิ่งที่เรามีในตอนนี้มันอาจจะกลายเป็นสิ่งที่เราโหยหาในอนาคตก็ได้จากการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับผู้เชี่ยวชาญที่มีการศึกษาในระดับสูงครับพบว่ากลุ่มเป้าหมายจำนวนเกือบ 50% ครับไม่รู้สึกพึงพอใจถึงแม้ว่าพวกเขาจะสามารถบรรลุเป้าหมายที่ชัดเจนได้แล้วก็ตามเนื่องจากคนเหล่านี้ไม่ได้ตระหนักถึงความสำเร็จที่ตนได้รับอีกทั้งยังสร้างมโนภาพในด้านลบอันไร้ซึ่งตรรกะเกี่ยวกับตนเองอีกด้วยเขาไม่รู้จักพอนั่นเองผมว่าบางทีปัญหาหลักๆที่ทำให้มนุษย์ไม่มีความสุขอาจจะไม่ใช่เป็นเพราะว่าเขามีไม่พอหรือสำเร็จไม่พอแต่อาจเป็นเพราะเขามีมากเกินไปแต่เขาไม่เคยกลับมาดูเลยว่าเขามีอะไรบ้างนั่นเองข้อนี้ลึกซึ้งครับไม่มีข้อโต้แย้งเลยกฎข้อต่อไปครับอย่าเอาแต่รำพึงรำพันว่าถ้าหากครับถ้าหากคุณได้ทำแบบนี้คุณจะประสบความสำเร็จไปแล้วถ้าหากคุณมีโอกาสได้ทำสิ่งนั้นถ้าหากคุณมีต้นทุนชีวิตแบบนั้นแบบนี้หนังสือเล่มนี้บอกเลยครับอย่ามัวแต่รำพึงว่าถ้าหากการใช้เวลาไปกับจินตนาการว่าสิ่งต่างๆจะเป็นเช่นไรถ้าหากคุณสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งเล็กๆน้อยๆได้หรือการตัดสินใจบางอย่างในชีวิตได้ชีวิตคุณก็คงดีไปแล้วคำถามคือเมื่อเราคิดแบบนั้นแล้วมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างหนังสือเล่มนี้บอกเลยครับมันคือสิ่งที่ไม่สร้างสรรค์และมันยังทำให้คุณรู้สึกเป็นทุกข์และกลายเป็นเหยื่อในชีวิตอีกด้วยจงลองตรีตรองใหม่คุณจะสามารถทำให้อนาคตของคุณดีขึ้นได้อย่างไรและอย่าใช้เวลาในปัจจุบันไปกับการคิดที่จะเปลี่ยนแปลงอดีตเพราะนมมันหกไปแล้วคุณเอานมกลับคืนมาไม่ได้แล้วนั่นเองตามแบบฉบับหนังสือของคุณเดลคาร์เนกีครับสถานภาพของเราในปัจจุบันครับก็คือสิ่งที่เราทำมาจากอดีตดังนั้นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากตรงไหนครับปัจจุบันนั่นเองและปัจจุบันคุณควบคุมได้นั่นเองครับมันเป็นตัวกำหนดความสนใจของคุณเลยครับว่าถ้าอนาคตของคุณอยากให้มันเป็นแบบนั้นแบบนี้แล้วปัจจุบันต้องทำอะไรบ้างล่ะเพื่อที่จะให้อนาคต
เกิดขึ้นในแบบที่คุณปรารถนาผมจะมีงานวิจัยที่เขาบอกเอาไว้ว่านักกีฬาคนที่เข้าใกล้ชัยชนะประมาณว่าเกือบได้ที่1แต่ไม่ได้เขาพ่ายแพ้ในการแข่งขันเขาจึงพบว่าผู้ที่ใช้เวลาน้อยที่สุดไปกับการครุ่นคิดถึงสิ่งที่ขัดแย้งกับความเป็นจริงหรือการคิดว่าสิ่งต่างๆควรจะจบในรูปแบบนั้นแบบนี้คือคนที่รู้สึกพึงพอใจกับประสบการณ์ของเขามากที่สุดเดี๋ยวผมจะแปลให้ง่ายๆนะครับนักกีฬาที่เกือบได้ที่1แต่แพ้ได้ที่2ที่3เขาจะมีความสุขต่อจากนั้นหรือไม่อยู่ที่ว่าเขาใช้เวลาครุ่นคิดว่าถ้าพยายามอีกนิดหน่อยเนี่ยได้ที่1ไปแล้วเนี่ยถ้าเขาใช้เวลาส่วนใหญ่คิดแบบนั้นครับเขาจะไม่มีความสุขเลยแต่ถ้าเขาเปลี่ยนรอบหน้าทำอย่างไรได้บ้างล่ะเพื่อที่จะได้ที่1รอบนี้มีอะไรผิดพลาดไปบ้างและเอาไปแก้กับรอบหน้าได้บ้างอย่างไรนั่นแหละครับคือสิ่งที่จะทำให้เขาเก่งขึ้นพัฒนาขึ้นและมีความสุขมากขึ้นด้วยกฎข้อที่เราจะมาพูดถึงกันต่อไปนะครับรู้จักออกกำลังกายเสียบ้างครับสมมติใน1สัปดาห์นะครับใครที่ไม่ออกกำลังกายเลยแม้แต่วันเดียวได้โปรดครับขออย่างน้อยครับ2วันต่อสัปดาห์ออกกำลังกายบ้างครับคือผู้ที่ออกกำลังกายครับไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายอย่างเอาจริงเอาจังหรือเพียงแค่การเดินมันจะมีผลต่อสุขภาพในระยะสั้นและระยะยาวครับมันจะทำให้คุณรู้สึกดีต่อตัวเองคุณจะคิดได้ง่ายมากขึ้นคุณจะมีความพึงพอใจในชีวิตมากขึ้นและคุณจะมีความสุขมากขึ้นมันคือความสุขที่แทบไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลยครับยกเว้นว่าคุณจะต้องไปซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายนะครับดังนั้นปรัชญาในการดำเนินชีวิตของมนุษย์ที่ดีก็คือการได้ออกกำลังกายซึ่งจากงานวิจัยครับผมว่ามีเพียบเลยที่พูดถึงประโยชน์ของการออกกำลังกายมันกลายเป็นหน้าที่ของพวกเราไปแล้วครับการออกกำลังกายช่วยเพิ่มระดับความมั่นใจในตัวเองคุณรู้สึกมั่นใจรู้สึกดีกับตัวเองซึ่งบางทีเงินยังซื้อไม่ได้ด้วยนะครับไอ้ความรู้สึกดีนั้นมันนำมาซึ่งความมีประสิทธิภาพในการประเมินตนเองที่เพิ่มสูงขึ้นการออกกำลังกายเป็นประจำซึ่งรวมไปถึงการเดินนั้นสามารถทำให้ความสุขเพิ่มสูงขึ้นถึง 12% ครับทั้งยังนำไปสู่การปรับปรุงภาพลักษณ์ของตนเองให้น่าทึ่งได้อีกด้วยซึ่งคุณจะรู้สึกดีมากเวลาส่องกระจกนี่แหละครับคือเหตุผลการออกกำลังกายถ้าให้พูดทั้งวันก็อาจจะไม่จบว่าเพราะอะไรต้องออกกำลังกายแต่สำหรับคุณผู้ฟังที่ยังไม่ได้เริ่มอย่างน้อยครับวันละ10-20 นาทีเท่านั้นเลยครับลองเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ดูแล้วถึงตอนนั้นค่อยมาขอบคุณหนังสือเล่มนี้ก็ได้ครับสำหรับกฎข้อต่อไปผมอยากจะให้คุณผู้ฟังที่เป็นคนทำงานที่กำลังงานยุ่งอยู่นะครับลองมาดูข้อนี้กันยุ่งวุ่นวายดีกว่าเบื่อหน่ายครับคุณผู้ฟังใช่ไหมครับว่าสำหรับมนุษย์เราไม่ได้กลัวงานหนักเราไม่ได้กลัวความเครียดจากการทำงานแต่เรากลัวความเบื่อครับความเบื่อเป็นอะไรที่น่ากลัวมากมันทำให้คุณหมดไฟมันทำให้คุณไม่อยากมีชีวิตถึงแม้ความเบื่อนั้นมันอาจจะไม่ได้ทำให้คุณเหนื่อยหรืออะไรเลยแต่ความเบื่อมันกัดกร่อนจิตใจมนุษย์ครับดังนั้นไม่แปลกครับว่าทำไมมนุษย์ต้องทำงานมนุษย์จะต้องมีอะไรทำเสมออยู่ว่างการนั่งสมาธิเป็นเรื่องยากมากเลยสำหรับมนุษย์มันเป็นเหตุผลครับเพราะความรู้สึกว่าเรามีสิ่งต่างๆที่จะต้องทำย่อมดีกว่าความรู้สึกว่างงานนั่นเองหลายครั้งเรามักจะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกเครียดที่ว่าเรามีสิ่งที่ต้องทำเยอะเหลือเกินแต่กันนั้นแหละครับการมีสิ่งต่างๆให้ทำบางทีมันอาจจะเป็นปัญหาเชิงบวกของภาวะล้นเหลือในขณะที่การไม่มีสิ่งใดให้ทำเลยมันเป็นปัญหาเชิงลบของความขาดแคลนจากการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับนักศึกษาในระดับวิทยาลัยเขาพบว่านักเรียนที่มีวิชาเรียนบังคับหลายวิชามักจะมีความสุขมากกว่านักเรียนทั่วไป 15% ถึงแม้ว่านักเรียนเหล่านั้นจะต้องเรียนเยอะแต่กลับไม่มีความเครียดมากกว่าคนที่เรียนน้อยด้วยซ้ำดังนั้นย้ำอีกครั้งครับคุณไม่ได้กลัวการทำงานหนักคุณกลัวความเบื่อหรือคุณกลัวการทำบางสิ่งบางอย่างโดยที่ไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไรนั่นเองนี่คือมนุษย์ครับและข้อสุดท้ายสำหรับพาร์ทนี้นะครับหนังสือเล่มนี้ผมจะขอแบ่งเป็น2พาร์ทนะครับอย่าตำหนิตนเองครับสำหรับข้อนี้เมื่อสิ่งต่างๆดำเนินไปอย่างยากลำบากเราจะรู้สึกเริ่มคิดว่าเราทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่าเราจะคิดถึงสิ่งที่เราทำผิดพลาดไปหรือแนวทางปฏิบัติที่ทำให้เกิดปัญหาขึ้นวิธีคิดเช่นนี้ไม่เพียงแต่จะทำให้คุณรู้สึกกลัดกลุ้มด้วยมันยังทำให้คุณไม่สามารถทำผลงานต่อจากนั้นได้อย่างเต็มที่ความเป็นจริงก็คือเวลาคุณทำอะไรบางทีมันจะมีโชคร้ายเกิดขึ้นครับความผิดพลาดมันเกิดขึ้นแน่ๆบางทีเหตุการณ์ต่างๆก็เป็นผลลัพธ์ของสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้เลยอย่าคิดว่าเรื่องเลวร้ายทั้งหมดเกิดขึ้นเป็นเพราะคุณลองคิดแบบนี้ดูครับ
การจัดการกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมีความหมายมากกว่าการจัดการกับข้อผิดพลาดเพราะครับเมื่อเกิดความผิดพลาดเราจะเริ่มหาจุดตำหนิติดเตียนและบ่อยครั้งเราเลือกที่จะมองเข้าไปในกระจกคือตัวเราเองนักจิตวิทยาของสถาบันสุขภาพจิตค้นพบว่าคนจำนวนมากตกเป็นเหยื่อของความคิดที่ว่าทุกอย่างคือความผิดของพวกเขาดังนั้นความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนเคยประสบเรื่องราวเลวร้ายขนาดไหนสิ่งสำคัญคือเมื่อเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นแต่ละคนจะให้ข้อสรุปต่อเหตุการณ์นั้นอย่างไรคนที่คิดว่าตัวเองเป็นต้นเหตุของเหตุการณ์เลวร้ายจะมีความพึงพอใจน้อยกว่าคนที่ไม่ได้คิดถึง 43% ครับเกือบครึ่งเลยนะครับดังนั้นเวลาเกิดปัญหาขึ้นแทนที่จะหมกมุ่นอยู่กับข้อผิดพลาดลองถามเลยแก้ปัญหาอย่างไรได้บ้างล่ะเท่านั้นเลยครับแล้วปัญหานี้มันอยู่ภายใต้การควบคุมหรือมันอยู่เหนือการควบคุมของคุณไปเลยหากคุณควบคุมได้ลงมือทำครับแต่ถ้าคุณรู้แล้วไม่ว่าคุณจะเก่งหรือจะทำอะไรมันก็แก้ไม่ได้ก็ไม่ต้องแก้ครับเพราะคุณทำอะไรไม่ได้เท่านั้นเลยครับนี่คือกฎข้อสุดท้ายที่ผมนำให้คุณผู้ฟังจากหนังสือเล่มนี้แล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่พาร์ท 2ครับและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังต้องการเนื้อหาจากหนังสือเล่มนี้ครบถ้วนนะครับทั้ง100กฎคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop นะครับเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไว้ข้างล่างคุณผู้ฟังสามารถเข้าไปเลือกสรรหนังสือที่พวกเราคัดเลือกมาให้จะเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาตัวเองครับหนังสือเหล่านั้นคือหนังสือที่ผมมีโอกาสได้อ่านแล้วเชื่อว่ามันสามารถทำให้ชีวิตคุณผู้ฟังดีขึ้นได้เพราะสุดท้ายแล้วการเรียนรู้จะทำให้เราเข้าถึงอิสรภาพและความสำเร็จในชีวิตครับมันคือสิ่งที่พวกเราเชื่อมั่นเสมอมาและในวันนี้ครับหากคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้ตัวผมขอบคุณยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เรามีโอกาสได้มาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทีมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวศิลป์ขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านครับสวัสดีครับ